มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2569 กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 56 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมยานพาหนะและเครื่องจักรกลเข้าปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพศ 2569 งานสนับสนุนกองกำลังสุรนารีงานปรับปรุงทางลำรองเป็นผิวจราจรลูกรังกว้าง 4 เมตร ระยะทาง 5.50 กิโลเมตร จากทางฐานศรีจุฬาถึงฐานภูพงในพื้นที่อำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานี ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือนหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 56 ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงามศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ